حبا تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا هو المعلم صلوا وسلموا على محمد رسولنا الحبيب بنوره نطيب وشوقنا الرغيب إلى محمد قد بدل الظلام وجاد بالسلام لكافة الهنام أتى محمد حبا تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد لكتلا جلاليا ديالا guru silawat dan salam ke atas Muhammad. أضيء قصتي بحب قدوتي سعيا لجنتي قرب محمد أهدي مودتي أصون نظرتي رجاء رؤيتي يوما محمد مكرم كريم مسامح. سبحان الله Subhanallah. Halo. Subhanallah. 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 Sallimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه
الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أحددنا الروح له سكنا أحددنا الروح له سكنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا هو أول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا هو أول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا علم الإسلام على الأيام شعار المجد لملتنا شعار المجد لملتنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا والعدل لنا والكل لنا الله كريم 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 رحمن رحيم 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 قم للعبادة تلقى السعادة تلقى السعادة تلقى النعيم الله كريم الله كريم كل من يرجو الغفران يلقى ويسجد للرحمن يفر من الشيطان يفر من الشيطان وجنجع للرب العظيم الله كريم الله كريم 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 رحمن رحيم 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 قم للعبادة تلقى السعادة تلقى السعادة تلقى النعيم الله كريم الله كريم كل من يرجو الغفران يرجى ويسجد
جنجال الرب العظيم الله كريم الله كريم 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 رحمن رحيم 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 يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ก่อนนบีของเราท่านจะประสูติได้มีนูรกระจายเป็นสัญญาณวันที่12 รอบีอุลอาวาลปรากฏการณ์สำคัญที่ยิ่งใหญ่ยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะก่อนนบีของเราท่านจะประสูติได้มีนูรกระจายเป็นสัญญาณวันที่12 รอบีอุลอาวาลปรากฏการณ์สำคัญที่ยิ่งใหญ่กำเนิดมาบิดาก็ไม่มี6 ปีมารดาก็สิ้นใจต้องกำพร้าทั้งที่ท่านเยาว์วัยลำบากกายและใจไม่เคยบ่นยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะท่านไม่เคยสบายเหมือนพวกเราช่วยแบ่งเบาการงานไม่สุขสนช่วยเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้าขาดบิดอนมารดาสำนึกตนมีบ้างไหมพวกเราใครสักคนที่ทำตนเหมือนท่านได้ไหมเพียง6 ปีความคิดเหมือนผู้ใหญ่ไม่สั่งความนักใจให้พ่อแม่ยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะ سلموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็คงจะเป็นช่วงเวลาเสวนานะครับเสวนาเรื่องการศึกษานะครับศาสนาในประเทศอินโดนีเซียนะครับโดยดร.มูฮัมหมัดนะครับดร.มูฮัมหมัดซุฟยานนะครับเจ้าหน้าที่นะครับสถานทูต
อินโดนีเซียประจำประเทศไทยซึ่งในขณะนี้ท่านก็คงจะเตรียมตัวมาพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ได้พักผ่อนพอสมควรนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านดร.มูฮัมหมัดซุฟยานนะครับได้ขึ้นมาให้ความรู้ในเรื่องของการศึกษานะครับกับพี่น้องของเรานะครับแล้วก็Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban ท่านกับพี่น้องที่Madrasah Ma'had Lil Banat Asofiyah Lil Banat ya. Alhamdulillah wa syukrillah. Alhamdulillah wa syukrillah. Yang kami hormati juga Mufti Acan Umar, teman saya, puan. Alhamdulillah wa syukrillah. Saya kebetulan dari Indonesia yang sudah kenal banyak juga dengan Acan Umar. Memang pada dasarnya beliau meminta saya Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada Acan Umar yang telah memberikan untuk sedikit informasi dari saya. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Alhamdulillahนะครับท่านก็ได้บอกว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับต้องขอขอบคุณกับท่านมุฟตีอุมัรศักดิ์นิรันดรนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับแก่ท่านโดยการที่ได้เชิญท่านนะครับแล้วก็ได้ทำการติดต่อกับท่านในเรื่องของข้อมูลของโรงเรียนนะครับ Ada sedikit informasi ataupun sedikit mungkin memberikan suatu minhatun dirosiyah ataupun scholarship ya ataupun juga beasiswa yang mana jamiah di Indonesia itu sangat banyak sekali memberikan scholarship atau minhatun dirosiyah itu kepada tulab minal Thailand. Jadi para pelajar Thailand bisa memberikan atau menginginkan untuk belajar di universitas di jamiah di Indonesia. ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับท่านก็ได้บอกว่าในขณะนี้นะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยเองนะครับมีแนวทางในเรื่องของการศึกษานะครับหรือว่าหนทางของการศึกษาเนี่ยซึ่งประเทศอินโดนะครับประเทศอินโดนีเซียก็ได้เปิดโอกาสนะครับให้กับบรรดานักเรียนที่เป็นคนไทยนะครับนักเรียนและนักศึกษาที่เป็นคนไทยได้มีโอกาสไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยต่างๆของประเทศอินโดนีเซีย Ada beberapa yang bisa disampaikan yang selama ini saya biasa memberikan informasi itu di selatan Thailand. Banyak ma'had atau sekolah-sekolah yang ada di selatan itu mengirimkan studentnya atau tulabnya ke Indonesia untuk melanjutkan pendidikan. Baik itu pendidikan yang mayoriti adalah
di agama Islam ataupun belajar tentang agama Islam, baik itu fiqh, tauhid, syariah ataupun yang lainnya, atau juga ada yang belajar di ilmu modern atau kalau di Thailand istilahnya saman ya, saman seksa. Nah, tetapi untuk kali ini ada satu universitas di Indonesia yang namanya Universitas Syekh Nawawi Al-Bantani di Banten, kira-kira 150 kilo dari Jakarta, memberikan ataupun offer kepada para student ataupun para pelajar di Thailand untuk bisa melanjutkan studinya atau sekolahnya di sana. ท่านได้บอกว่านะครับในขณะนี้ณปัจจุบันนี้นะครับก็มีเป็นจำนวนมากนะครับบรรดานักศึกษาหรือบรรดานิสิตนะครับจากทางประเทศไทยตอนใต้ที่ได้ไปทำการศึกษาในมหาวิทยาลัยที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นในสาขาในเรื่องของอิลมูศาสนาหรือว่าความรู้ของศาสนานะครับจะเป็นฟิกเป็นชะรีอะห์หรือจะเป็นเตาฮีดนะครับแล้วก็มีอีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของด้านสามัญก็เช่นเดียวกันนะครับมีนักศึกษาที่ไปจากทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับได้ไปทำการศึกษาต่อนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียในด้านของสามัญและในปีนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยของเชคนาวาวีบันเตินนะครับซึ่งอยู่ห่างจากจาการ์ตานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยประมาณ150กิโลเมตรนะครับในปีนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับได้ให้เกียรติและก็ได้มอบโอกาสอันสำคัญนะครับให้แก่นักเรียนนะครับที่ต้องการจะไปศึกษาต่อนะครับในระดับของมหาวิทยาลัยต่อที่ประเทศอินโดนีเซีย Nah, oleh sebab itu kami di sini, kami alhamdulillah sudah mungkin lebih kurang lebih dari 15 tahun di Thailand ini, di mana sekarang ini sudah ada beberapa yang sudah berangkat ke Universitas Syekh Nawawi Al-Bantani tersebut. Di bulan Desember itu sudah ada 4 orang yang sudah berangkat dan sudah ada di sana untuk belajar, yaitu belajarnya Parinyatri ataupun sarjana S1 ya. Kemudian nanti akan disusul dari TEPA itu sekitar 5 orang. Kemudian juga insya Allah Acan Umar juga sudah akan memberikan 2 orang ya. 2 orang Songkon di Lil Banat. Kalau mau lebih pun tidak apa-apa, kami akan terima yang untuk sementara ini. Kemudian juga ada dari keponakan kami yang ada di Klong Sipha, namanya tadi Bahrain ya, itu sudah diregistrasi ke Universitas Syekh Nawawi Al-Bantani di Banten tersebut. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับท่านก็ได้บอกว่ามีนักศึกษานะครับที่ขึ้นไปแล้วนะครับอยู่4 คนนะครับและหลังจากนั้นก็จะมีตามไปในตอนต้นปีนี้อีก5 คนนะครับและจากมหาดอัสซอฟิยะห์ลินบานาตนะครับโรงเรียนของเราเองนี้ขึ้นไป2 คนนะครับในปีนี้และท่านบอกว่าถ้าหากว่าจะมีเยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะโควต้ามีพร้อมนะครับและก็มีอีก1 ท่านนั่นก็คือหลานชายของท่านนะครับนั่นก็คือท่านบาห์เรนนะครับที่อยู่คลอง15ตอนนี้ได้ทำการสมัครแล้วก็เดินเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ Nah, untuk itu kami memberikan keleluasaan terutama yang di Provinsi Chachoengsao ya, di daerah, karena Chachoengsao adalah dekat dengan Provinsi Bangkok. Artinya karena saya juga di Bangkok, sehingga lebih gampang untuk kita mengarrange-nya. Dan juga mudah-mudahan kalau bisa supaya lebih mudah lagi dalam
pelaksanaan belajar mengajar di universitas, di jamiah tersebut, sedikitnya belajar bahasa Melayu. Jadi bahasa Melayu agar bisa difahami begitu. Mudah-mudahan itu. แต่ทำดีแล้วนะครับท่านก็บอกว่าอันนี้เนื่องจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเนื่องจากจังหวัดฉะเชิงเทรานี้อยู่ใกล้กับกรุงเทพนะครับและตัวท่านเองก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับจึงมีความสะดวกนะครับหรือค่อนข้างสะดวกค่อนข้างที่จะง่ายในการที่เรานั้นจะเชื่อมโยงกันนะครับหรือประสานงานนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับที่จะส่งต่อไปในประเทศอินโดนีเซียนะครับและก็ท่านก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมันมีการสอนเรื่องของภาษามลายูอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเราเข้าใจภาษามลายูเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวช่วยนะครับหรือว่าเป็นให้ความง่ายดายนะครับในการที่เราจะเข้าใจในเรื่องของภาษาอินโดนีเซีย Nah kemudian bagaimana tentang scholarship ataupun beasiswa ataupun minhatun dirosiahnya itu, universitas atau jamiah Syekh Nawawi Al-Bantani itu memberikan beasiswa bebas kuliah selama 4 tahun. Kemudian juga ada dormitory ataupun tempat tinggal. Kemudian juga akan diberikan makan ataupun konsumsi 1 hari 3 kali, sehingga para student ataupun para pelajar ataupun para tulab ini bisa lebih konsentrasi karena ada tempat tinggal, kemudian sekolahnya ataupun universitasnya itu tidak ada katem, tidak ada pembayaran untuk sekolah ya, kuliah. Kemudian juga selama kuliah di sana itu 1 hari 3 kali ada konsumsi atau makan, sehingga lebih konsentrasi untuk belajar, untuk menuntut ilmu. Itu yang perlu digarisbawahi karena sangat jarang sekali jamiah ataupun universitas yang memberikan offer atau memberikan beasiswa seperti Universitas Syekh Nawawi Al-Bantani. ครับและท่านก็ได้บอกว่านะครับในมหาลัยของเชคนาวาวีบันเตินนะครับได้มีการมอบทุนนะครับให้กับนักเรียนที่จะไปศึกษาต่อนะครับไม่ว่าจะได้ในระดับของปริญญาต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับจะมีการอำนวยความสะดวกนะครับหรือให้ทุนกับนักเรียนนะครับในเรื่องของค่าเทอม4 ปีตลอด4 ปีนะครับและหลังจากนั้นอันดับที่2ก็คือในเรื่องของสถานที่พักอาศัยนะครับอันนี้ทางมหาวิทยาลัยจะทำการจัดเตรียมนะครับเอาไว้ให้และอันที่3ก็คือในเรื่องของอาหารนะครับในแต่ละวันนะครับจะมีการทานอาหารให้3 มื้อซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยของเชคนาวาวีบันเตินนะครับได้มอบทุนนะครับก็คือให้กับนักเรียนที่ต้องการจะไปศึกษาต่อโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและท่านบอกว่านะครับนับว่าเป็นไม่กี่มหาวิทยาลัยนะครับมีน้อยนะครับที่จะให้ทุนกับนักเรียนนะครับให้ครบขนาดนี้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าทุนที่มีอยู่นะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ให้ความพร้อมทั้งในเรื่องของค่าเทอมทั้งในเรื่องของการกินที่อยู่ที่พักอาศัยนะครับมันจึงทำให้นักเรียนหรือนักศึกษาที่ไปศึกษาต่อเนี่ยนะครับมีความง่ายดายนะในเรื่องของการที่จะตั้งใจเรียนหรือศึกษาหาความรู้อย่างจริงจัง Oleh sebab itu saya mengharapkan ya juga dari atas nama Jamiah Universitas Syekh Nawawi Al-Bantani mengharapkan juga para pelajar ada para tulab yang ada di Cacengsau baik itu manhaj yang As-Sofiyah Lil Banat kemudian mahad yang lain-lainnya untuk bisa memanfaatkan dari beasiswa ataupun tun ini
sehingga di Chachengsao ini para pelajar atau tulabnya bisa belajar di Indonesia untuk mencari ilmu. Karena ilmu adalah sangat baik untuk generasi muda. Jadi artinya generasi muda perlu ada pemberian pendidikan, keilmuan untuk masa depan. ครับและท่านบอกว่านะครับด้วยเหตุนี้เองนะที่ทางมหาวิทยาลัยของเช็คนาวาบีอันบันเตินนะครับได้มอบโอกาสและก็มอบทุนการศึกษานะครับให้กับนักเรียนหรือนักศึกษาที่เป็นคนไทยนะครับได้ขึ้นไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในอินโดนีเซียท่านก็บอกว่าด้วยกับเหตุผลนี้เองนะครับท่านจึงหวังว่านะครับบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ในฉะเชิงเทรานะครับหรือบรรดาพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับจะได้รับผลประโยชน์นะครับหรือว่าได้รับประโยชน์จากทุนก้อนนี้นะครับหรือว่าโอกาสที่มหาวิทยาลัยเช็คนาวาวีบันเตินนะครับได้มอบให้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นั้นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในกลุ่มคนที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนนะครับที่ยังเป็นหนุ่มสาวอยู่นะครับซึ่งความรู้นี้นะครับจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะจะนำไปใช้ในประโยชน์นะครับในภายภาคหน้าหรือในขณะที่เขานั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ Sebagaimana tadi dikatakan oleh Dr. Abdullah ya, Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim dalam satu hadis, di mana setiap muslim adalah wajib untuk menuntut ilmu. Ada open ataupun ada bab, ada pintu terbuka dari Indonesia untuk memberikan beasiswa sehingga generasi muda yang ada di Chachengsao khususnya Bangkok juga untuk bisa meraih ilmu yang telah dibuka ini. Oleh sebab itu manfaatkanlah kesempatan yang ada ini. ครับและท่านก็บอกว่าในหะดีษนะครับได้มีกล่าวเอาไว้ว่าตอลาบุลอิลมีฟารีดอตุนอาลากุลลิมุสลิมนะครับการศึกษาหาความรู้นั้นเป็นฟัรดูสำหรับมุสลิมทุกคนนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับจากประเทศอินโดนีเซียนั้นได้เปิดโอกาสแล้วก็ได้มอบโอกาสได้มอบทุนการศึกษาอันนี้ท่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับเราทุกคนหรือชาวฉะเชิงเทรานั้นจะได้รับประโยชน์หรือว่านำจะทุนการศึกษานี้นะครับไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด Nah itu sedikit informasi dari saya dari satu universitas di Indonesia yaitu Syekh Nawawi Al-Bantani. Mungkin akan saya beri kesempatan mungkin ada saya memberikan kesempatan untuk bertanya apabila dari adik-adik, bapak-bapak, semua para hadirin yang akan bertanya, saya kasih kesempatan 3 pertanyaan. Insya Allah saya akan jawab dengan baik ya. Silakan. ครับท่านก็ได้บอกว่านะครับสำหรับผู้ที่ร่วมงานอยู่ในขณะนี้นะครับใครก็ตามนะที่ต้องการจะถามนะครับเกี่ยวกับทุนก้อนนี้นะครับหรือว่าโอกาสที่มหาวิทยาลัยของเช็คนาวาวีบันเตินนะครับได้มอบให้นะครับสามารถที่จะถามท่านได้เลยนะครับท่านจะตอบคำถามให้สำหรับคนที่ยังสงสัยนะครับยังมีความสงสัยอยู่ในเรื่องของทุนนะครับในเรื่องทุกๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับทุนก้อนนี้ที่มาจากมหาวิทยาลัยเช็คบันเตินนะครับถ้าหากว่ามีท่านใดนะครับที่ต้องการจะถามในเรื่องใดก็ตามนะครับขออนุญาตให้ยกมือขึ้นนะครับแล้วก็ถามท่านได้เลยแล้วเดี๋ยวท่านจะตอบให้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับทุนก้อนนี้มีไหมครับมีใครสงสัยในเรื่องของทุนการศึกษานี้ไหม Kalau ada silakan. Kalau tidak saya nanti. ถ้าหากว่ามีนะครับถ้าหากว่ามีใครยังสงสัยอยู่นะครับในเรื่องของทุนการศึกษานะครับหรือว่าโอกาสจากมหาวิทยาลัยเช็คอันบันเตินนะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับสามารถยกมือถามได้เลยครับในทุกๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านยังมีความสงสัยอยู่นะครับเกี่ยวกับทุนก้อนนี้
มีไหมครับเชิญครับท่านนะครับขออนุญาตเรียนสอบถามจากท่านมีคำถามเนี่ยครับอยากจะถามในเรื่องของหลักสูตรที่ไปเรียนนะครับมีหลักสูตรอะไรบ้างนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการศึกษาของแต่ละหลักสูตรนะครับคุณวุฒิเมื่อจบมาแล้วได้รับคุณวุฒิอะไรแล้วก็มีการรับรองคุณวุฒิจากสามารถจะรับรองคุณวุฒิที่จะมาใช้ประโยชน์ในเมืองไทยได้มากน้อยขนาดไหนครับเป็นคำถามครับpaham Nah, jadi apa? Jadi beliau tanyaขอบคุณนะครับขอบคุณคำถามจากท่านพันโทยูซุปสอดนิรันดรนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านซุปยานนะครับท่านซุปยานเป็นคนที่ได้ตอบนะครับผมขออนุญาตทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับคำถามของท่านพันโทยูซุปสอดนิรันดรนะครับก็คือสิ่งอันดับแรกเลยก็คือนะครับหลักสูตรการสอนนะครับต่อมาอันดับที่2ก็คือเรื่องของระยะเวลาและก็อันสุดท้ายเลยก็คือหลังจากที่สำเร็จการศึกษามาแล้วนะครับมีอะไรบ้างที่สามารถนำมาใช้หรือว่ากลับมาใช้ได้ที่ประเทศไทย Terima kasih Tan Yusuf atas pertanyaannya. Insya Allah saya akan jawab. Jadi Universitas Syekh Nawawi Banten ini di bawah asuhan Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin. Jadi universitas ini sangat populer karena ketua yayasannya adalah Wakil Presiden Republik Indonesia yang lalu, namanya Kiai Haji Ma'ruf Amin. Beliau juga sebagai Ketua Majelis Ulama Indonesia yang dulu ya. Nah, kemudian bagaimana pelajar ini di sana? Setelah belajar, karena sama belajarnya, ada termnya semester 1, semester 2 sampai semester 4 kalau untuk parinyatri ya. Semester 1 ada sopnya, semester 2 ada sopnya, semester 3 ada, semester 4, semester 5 dan semester 6. Seperti misalkan semester 6 harus buat skripsi. Itu biasa sama. Nah, akreditasi dari universitas ini cukup bagus. Artinya sudah diakui akreditasinya oleh pemerintah Indonesia. Lulusannya kalau ngambilnya S1 atau parinyatri nanti ada syahadah, ada ijazah. Lulus misalkan wicainya ataupun programnya dari Ulumul Hadis gitu ya. Nanti di situ akan ditentukan. Jadi jurusan Ulumul Hadis, program Ulumul Hadis, sarjana Ulumul Hadis, misalnya begitu. Ataupun juga ada yang misalkan sarjana pendidikan agama. Nah, sarjana pendidikan agama itu biasanya untuk mengajar. Nah, kebetulan karena syahadah ataupun ijazahnya ini sudah diakui di Indonesia, di Thailand juga diakui. Cuma memang kalau di Thailand biasanya ada yang namanya wut ya. Nah, wut itu biasanya ada dari Kasuang ya, Kasuang Seksa. Kebetulan saya dulu menguruskan surat keterangan
ada pelajar dari Thailand Selatan 32 orang. Itu diminta surat keterangan oleh Kasuang Seksa Thailand. Nah, itu dibuatkanlah satu persatu dari lulusan tersebut, sehingga ijazahnya itu diakui di Thailand ini gitu. Nah, kemudian kalau mungkin sarjana yang lulusan dari Indonesia, salah satunya misalkan sarjana pendidikan agama. Nah, biasanya itu sarjana pendidikan agama itu ada harus belajar lagi di Thailand ya. Ada WUT gitu, namanya WUT ya. Itu sebenarnya kalau di Indonesia dia itu sudah langsung, tidak ada lagi untuk untuk ada WUT lagi. Begitu lulus 4 tahun dia ada ijazah, dan satu lagi ada akte namanya. Akte itu adalah dia bisa untuk mengajar. Jadi sertifikat untuk mengajar begitu. ทำที่แล้วนะครับท่านก็ได้บอกว่านะครับในอันดับแรกเลยก็คือในมหาวิทยาลัยของเชคบันเตินนะครับเชคนาวาวีบันเตินนะครับอันนี้ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของเกียร์ฮัจญีมารุอามินนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นรองนายกรองประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีนะครับซึ่งนะครับมหาวิทยาลัยบันเตินนี้นะครับถ้าหากว่าพูดกันในประเทศของอินโดนีเซียแล้วเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นที่ยอมรับนะครับเป็นที่โด่งดังนะครับเป็นที่ยอมรับและหลักสูตรนะครับท่านบอกว่าหลักสูตรการศึกษานะครับเหมือนกับมหาวิทยาลัยทั่วไปนะครับก็คือจะมีเป็นภาคการเรียนนะครับปีภาคการศึกษานะครับจะมีช่วงระยะเวลานะครับและหลังจากนั้นนะครับท่านก็บอกว่าถ้าหากว่านะครับสำเร็จจากการศึกษานะครับสำเร็จจากการศึกษาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีประกาศนียบัตรนะครับประกาศนียบัตรซึ่งสามารถนำมาเทียบโอนนะครับให้เป็นวุฒิของประเทศไทยนะครับหรือเป็นปริญญาตรีปริญญาโทได้เลยนะครับซึ่งท่านก็ได้บอกว่านะครับมีนักเรียนจากทางภาคใต้นะครับ32 คนนะครับได้ทำการเทียบโอนปริญญานะครับก็คือจะออกมาเป็นวุฒิใบปริญญาเลยและอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สำเร็จการศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยของเชคบันเตินเชคนาวาวีบันเตินนะครับจะได้รับเอกสารรับรองนะครับในเรื่องของการที่อนุญาตให้ทำการสอนได้นะครับก็คือเป็นเอกสารรับรองว่าสามารถที่จะเป็นครูนะครับหรือนำเอกสารนี้นะครับไปยื่นเพื่อที่จะทำการสอนได้เลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่จะได้รับจากมหาวิทยาลัยบันเตินเชคนาวาวีบันเตินนะครับ Nah, kemudian apakah ada lagi? มีอีกไหมครับหลังจากนั้นมีใครต้องการจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดนะครับทุนการศึกษาอันนี้นะครับมีใครต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ Sampai jam berapa? Yes. Sampai jam berapa? Jam yang 2:30. Ya jam 2 Jam 2 lebih. Oke, seterusnya adalah bagaimana belajar di Syekh Nawawi ini. Di Syekh Nawawi Banten ini setelah diterima, karena kalau yang pendaftaran sekarang ini adalah nanti belajar startnya adalah di bulan September. Di bulan September. Pembukaannya nanti di bulan Februari, tapi dari sekarang kalau dari Thailand sudah ada pendaftaran, ada beberapa yang sudah saya kirimkan ke Universitas Syekh Nawawi itu dokumen-dokumennya, baik itu yang dari Thailand Selatan ataupun yang dari Bangkok. Nah, selama pendaftaran ini antara Februari, Maret, April, Mei itu pendaftaran. Nah, kemudian setelah pendaftaran nanti mulai belajarnya adalah di bulan September. Nah, bagaimana belajar di sana? Di sana itu tergantung kita mengambil wicai apa, mata kuliah apa.
yang kita belajar. Ada misalkan tentang pendidikan agama Islam, ada bahasa Inggris, ada teknologi informasi, ada juga tentang ulumul hadis ya. Jadi ada beberapa yang bisa nanti diambil dalam program mata kuliah tersebut. Nah, yang sangat spesial di universitas ini adalah setiap pelajar yang masuk Universitas Syekh Nawawi Banten itu akan diberikan pembelajaran kitab kuning yang biasa kalau di Thailand ya ataupun di kita juga di Indonesia yaitu di pondok-pondok ya, di pondok pesantren. Jadi belajar kitab. Nah, di sini dicampurkan antara kegiatan yang semi modern ditambah dengan belajar kitab klasik. Yang ini yang menjadikan nilai tambah daripada anak-anak yang belajar di Syekh Nawawi Banten. Tidak semua universitas di Indonesia itu memberikan pelajaran kitab klasik, yaitu kitab kuning ya, dari para ulama itu dilaksanakan. Nah, di universitas ini setiap sore itu anak-anak pelajarnya itu belajar kitab kuning. Ini yang sangat baik sekali gitu. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับท่านก็ได้บอกว่านะครับในช่วงของเดือนกุมภานะครับกุมภามีนาแล้วก็เมษานะครับอันนี้จะเป็นช่วงของการรับสมัครนะครับหรือว่าการลงทะเบียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับในการลงทะเบียนหลังจากนั้นนะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับจะเริ่มทำการเรียนการสอนนะครับในช่วงของเดือนกันยายนนะครับเริ่มในช่วงของเดือนกันยายนซึ่งหลักสูตรของการเรียนการสอนนะครับก็จะมีหลายๆคณะด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนิติศาสตร์อิสลามนะครับหรือเป็นสื่อสารมวลชนหรือคณะใดๆก็ตามนะครับที่เราต้องการที่จะเลือกลงนะครับทำการศึกษาและหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเชค นาวาวีบันเติลนะครับนั่นก็คือการเรียนกิตาบนะครับหนังสือกิตาบที่เรียกว่ากิตาบนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทางประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาจะเรียกว่ากิตาบกุนิงก็คือหนังสือที่ใช้กระดาษสีเหลืองนะครับหรือว่าสีแดงนั่นก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับความรู้ของศาสนานะครับเหมือนกับบรรดาหนังสือต่างๆนะที่เกี่ยวกับเรื่องของฟิกหรือเรื่องของอะไรก็ตามนะครับอันนี้จะมีการเรียนการสอนนะครับเสริมเข้าไปนะครับในหลักสูตรด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการผสมกันนะครับระหว่างในเรื่องของสามัญศึกษานะครับรวมกับเรื่องของศาสนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนักศึกษาที่ได้ไปในมหาวิทยาลัยของยามิยะห์เชคบันเติล อันนาวาวีนะครับก็จะได้เรียนนะครับทั้งในด้านของสามัญนะครับในคณะต่างๆที่เขาได้ลงสมัครไว้และอีกอย่างหนึ่งที่จะได้รับก็คือการเรียนกิตาบนะครับในเรื่องของความรู้วิชาการศาสนานั่นเอง Ada yang kemarin tuh tahun kemarin itu para pelajarnya di samping dapat minhatun dirosiahnya itu bebas pendidikan, bebas asrama, kemudian juga untuk ahan ya, makan 3 kali sehari. Itu pelajarnya juga akan diberikan tiket. Jadi tiket waktu berangkat 1 kali untuk belajar dan nanti tiket untuk kembali setelah selesai menyelesaikan 4 tahun. Itu kemarin tuh ada free ya dari jamiahnya itu. ครับและท่านก็บอกว่านะครับหลังจากค่าใช้จ่ายนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของส่วนค่าเทอมส่วนค่าที่พักนะครับหรือว่าจะเป็นอาหารนะครับในแต่ละวัน3 เวลาก็ดีเนี่ยทางมหาวิทยาลัยนะครับจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับและหลังจากนั้นก็มีอีก1 อย่างนะครับที่มหาวิทยาลัยจะมอบให้นั่นก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับค่าตั๋วเครื่องบินนะครับในขณะที่เดินทางไปครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายหลังจากที่จบจากมหาวิทยาลัยกลับมาแล้ว
อันนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยจะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนี้ Nah, itu yang sangat penting sekali ya untuk para pelajar yang ada di Provinsi Chachoengsao ataupun Bangkok ataupun di Thailand ini. Mudah-mudahan ini bisa dimanfaatkan karena yang tadi itu bahwa kita menuntut ilmu adalah kewajiban. Orang tua memberikan anaknya untuk menuntut ilmu, insya Allah itu adalah di jalan Allah ya, fisabilillah. Mudah-mudahan itu sehingga anak-anak kita, para pelajar mendapatkan ilmu-ilmu yang bermanfaat sehingga generasi kita akan lebih maju, khususnya yang beragama Islam ya. Sehingga inilah yang perlu dibina untuk para pelajar ataupun generasi muda. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับท่านก็บอกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับนิสิตนักศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือนักเรียนหรือนักศึกษาที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับหรือนักศึกษาที่อยู่ในประเทศไทยทุกท่านนะครับจะสามารถได้รับผลประโยชน์นะครับหรือได้รับผลประโยชน์จากทุนหรือจากโอกาสที่มหาวิทยาลัยนั้นได้มอบให้นะครับและท่านก็บอกอีกว่านะครับการศึกษาหาความรู้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกท่านและผู้ปกครองนะครับหรือพ่อแม่ที่กำลังส่งเสียลูกของท่านให้ศึกษาหาความรู้นะครับในเรื่องของศาสนานั้นนั่นก็เสมือนกับการที่ท่านนั้นได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับท่านได้นำโอกาสจากมหาวิทยาลัยมาให้กับพี่น้องชาวฉะเชิงเทรานะครับก็หวังว่าพี่น้องชาวฉะเชิงเทรานะครับสามารถที่จะเอาประโยชน์จากทุนการศึกษานี้หรือจากโอกาสที่มหาวิทยาลัยของเชคนาวาวีบันเตินนะครับประเทศอินโดนีเซียได้มอบให้ Yang terakhir mungkin, nah dengan adanya para pelajar bisa belajar melanjutkan di universitas di Indonesia juga akan memberikan pemikiran yang luas kepada generasi muda di mana kita bisa toleransi, tenggang rasa, artinya saling menghormati di antara pemeluk agama, kemudian juga di antara sesama, kemudian juga mungkin juga ada adab ya kepada orang tua, kepada orang yang dituakan begitu. Itu mungkin dari saya, mudah-mudahan bisa bermanfaat. ระดับสุดท้ายนะครับท่านก็บอกว่านะครับท่านต้องการที่จะใช้ความคิดร่วมกันนะครับในเรื่องของการศึกษาความรู้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องของการศึกษาความรู้นั่นก็คือในเรื่องของอาดับนะครับไม่ว่าจะเป็นอาดับต่อพี่น้องหรืออาดับต่อสังคมหรือจะเป็นมารยาทต่อพ่อแม่ก็ตามนะครับและท่านก็หวังว่านะครับสิ่งที่ท่านนำมานี้นะครับหรือได้บอกเล่าเอาไปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทุกคน Demikian mudah-mudahan dapat bermanfaat. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. และสุดท้ายนะครับท่านก็บอกว่าถ้าขอให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถเป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดกับพี่น้องทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับจบการสนทนาหรือว่าการบรรยายแต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอขอบคุณนะครับท่านดร.มูฮัมหมัดซุฟยานนะครับวันนี้ที่มีโอกาสได้มาให้ข้อมูลกับเรานะครับหลังจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับพันโทประวิตรศักดิ์นิรันดรนะครับให้เกียรตินะครับขึ้นมามอบนะครับของฮะดียะห์นะครับให้แก่ท่านดร.มูฮัมหมัดซุฟยานนะครับ
ขอขอบคุณนะครับท่านดรมูฮัมหมัดซุฟยานนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตอินโดนีเซียนะครับประจำประเทศไทยนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ความบารอกัตความสิริมงคลนะครับแก่ตัวของท่านและครอบครัวของท่านนะครับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนحبا تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا هو المعلم صلوا وسلموا على محمد رسولنا الحبيب بنوره نطيب وشوقنا الرغيب إلى محمد قد بدل الظلام وجاد بالسلام لكافة الهنام أتى محمد حبا تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد ikuti jalannya dialah guru silawat dan salam ke atas Muhammad. أضيء قصتي بحب قدوتي سعيا لجنتي قرب محمد أهدي مودتي أصون نظرتي رجاء رؤيتي يوما محمد